อันนี้ขอถามแทนเรียกว่าพระสงฆ์นิกรชาวสยามเลย ทุกคนต้องอยากรู้มากแน่ๆว่าทำไมต้องให้บุญตาย้อนเวลามาเป็นโสเภณีด้วยโอเคเราเข้าใจนะว่าตอนนี้แนวเกิดใหม่ไปต่างโลกอะฮิตมาหลายปีมากแล้วแต่ส่วนใหญ่อะคนเกิดใหม่ไปต่างโลกอะเขาเกิดไปเป็นฮีโร่เขาไปเป็นลูกท่านหลานเธอเขาไปเป็นผู้มีพลังพิเศษที่สามารถทำ something ได้แต่ทำไมต้องทำอย่างนี้กับยายจี๊ดด้วยคะทำไมต้องโสเภณีอันนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟสรรัตน์ผู้เขียนนาคีแล้วก็เขียนบทของที่หยดเพราะว่าพี่ก๊อฟเขาก็จะเป็นครูที่แบบว่ามองขาดว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะแตกต่างให้ถ้าจะย้อนเวลานะไปซ่องแต่พี่ก๊อฟแนะนำว่าให้ดิฉันเขียนโดยไปดูกงกรรมกับ Flower of War ของจางอี้หมูบอกว่ามันจะต้องแบบนี้ไม่ชอบ ฉันไม่ชอบงานเครียดฉันไม่ชอบแล้วว่าจะชอบงานจางอี้หมูหรือกงกรรมถ้ามันฉันต้องมาเขียนอะไรแบบนี้ฉันไม่ชอบก็เลยแอบเขียนเป็นแนวคอมเมดี้จ้าคือพอพี่ก๊อฟเปิดสุดท้ายอะว่าแล้วแต่มึงแล้วกันไอเดียมันมีแค่นี้แหละแต่คนปรุง5 คนปรุงมาก็ไม่เหมือนกันเหมือนออกแนวมาสเตอร์เชฟสัปดาห์นี้โจทย์คือปูอลาสก้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเชฟคนไหนจะตีความยังไงมาแล้วแต่เชฟใช่แล้วก็แบบอันนั้นเหมือนกับต้องมีภารกิจไปช่วยเหลือชาติบ้านเมืองอะแล้วเราก็โอเคเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำเป็นเรื่องของสนธิสัญญาเบอร์นี่ร3เราชอบตอนนี้ไม่อยากให้ทำอ่ะคือก็คิดนะคะอันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คนที่ดูละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาในตอนเนี้ยทุกคนอินกับมันเพราะทุกคนบอกว่าฉันก็ไม่ได้อยากทำอะไรอ่ะคือแค่เอาตัวรอดไปวันๆคือภารกิจของพวกเราแล้วอ่ะแล้วนางเอกก็ไม่เก่งมนุษย์ยุคปัจจุบันใช่ไหมมันคือเพื่อนเราอ่ะถ้าเพื่อนเราดูเพื่อนเราต้องชอบอย่างเช่นตอนที่ดูเราก็รู้สึกแบบเหมือนต้องทำภารกิจอะไรอีกอ่ะแค่เอาตัวรอดมันก็เหนื่อยมากแล้วนะภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งประวัติศาสตร์ก็ไม่มีใครได้หรอกเธอเชื่อฉันก็เลยออกมาในความรู้สึกว่าในฐานะคนดูละครที่รู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่จะเชื่อมโยงได้คือความอินอารมณ์ร่วมมันอาจจะแบบไม่ได้ประสบความสำเร็จที่สุดหรอกแต่มันคือคอนเทนต์ที่แปลกใหม่สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยถ้าพูดชื่อไปคุณอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดชื่อผลงานของเธอแล้วก็คุณจะต้องร้องอ๋อแน่นอนหนึ่งในผลงานของเธอก็คือเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ละครที่ตอนนี้เรตติ้งทั่วประเทศตอนนี้สูงที่สุดเกิน5ไปแล้วยอดรับชมสดเกิน 500,000 คนไปแล้วนะคะติดเทรนด์อันดับ1ทั้งใน X Netflix Google Trend ตอนนี้เป็นละครหลังข่าวที่เรตติ้งสูงที่สุดยืนหนึ่งในทุกแพลตฟอร์มอยู่ดีๆลิฟเวลวันนี้ยินดีต้อนรับคุณจ๋าหรือคุณฝันระเหยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณจ๋าค่ะให้คุณจ๋าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะก็นามปากกาว่าฝันระเหยนะคะชื่อเล่นก็คือจ๋าค่ะคุณจ๋าเคยเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะสอบได้ทุนรัฐบาลเกาหลีให้ไปเรียนที่เกาหลีนะคะได้เป็นอาจารย์สอนภาษาให้กับเจ้าหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเคยเปิดโรงเรียนสอนภาษาด้วยแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นนักแปลภาษาเกาหลีแบบ full time นะคะหนึ่งในผลงานแปลที่ดังที่สุดของคุณจ๋าเนี่ยต้องมีกันอยู่ทุกบ้านเล่มนี้คุณอาจจะไม่แน่ใจว่าแบบคนแปลเล่มนี้จริงๆเหรอคุณจ๋าโชว์หน่อยค่ะว่าเล่มนี้ค่ะคุณจ๋าคือคนแปลเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะคะเมื่อกี้คุณพูดออกมาเรื่องสนธิสัญญาเบอร์นี้ในเล่มเนี่ยคุณบอกว่าก่อนนั้นผู้เขียนได้อ่านเอกสารเฮนรี่เบอร์นีทั้ง8เล่มเป็นช่วงต้นรัชกาลที่3หลังอังกฤษทำสงครามชนะอังวะหรือพม่าจบได้ส่งเฮนรี่เบอร์นีเข้ามาขอทำสนธิสัญญาทางการทูตกับสยามคุณช่วยบอกได้ไหมว่าไอเอกสารเฮนรี่เบอร์นีเนี่ยไปหาอ่านได้ที่ไหนหรอแล้วไอ้ตั้ง8เล่มเนี่ยมันคืออะไรอ่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่ได้ทุนรัฐบาลเกาหลีไปเรียนได้เข้าคณะประวัติศาสตร์เกาหลีเด้อจากมหาลัยโคเรียอยู่เว้ยแต่เรียนไม่จบเพราะอะไรเขาให้เรียน4 ปีแล้วเขาไม่บอกกันก่อนแต่ทุนมันออกให้2 ปีก็เลยแบบไม่ได้ไว้เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อคืออันนี้ตาไว้นะว่าเป็นคนสนใจประวัติศาสตร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้เก่งประวัติศาสตร์ไทยมันต้องบอกก่อนว่า
ต่อให้คุณสนใจอะไรบางอย่างมันไม่ได้แปลว่าคุณลุ่มลึกในอะไรบางอย่างแต่รู้ว่าถ้าเราจะทำละครต้องเป็นพีเรียดตลกเท่านั้นตอนนั้นก็แบบไปที่หอสมุดประชาชนข้างบ้านจ้า มีเฮนรี่8นี่เฮนรี่เบอร์นี่8เล่มเอาตรงเนี้ยเลยคือได้มาจากคอนเทนต์จากความอ่านฟรีค่ะ ไม่คือที่เราสงสัยเนี่ยเพราะว่าเราก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละส่วนที่สัญญาเบอร์นี่ส่วนที่สัญญาเบลลิงอะแต่มนุษย์ทั่วไปเนี่ยนะมันก็แค่รู้จักชื่อแล้วก็มันแค่รู้จักชื่อมันต้องไปอ่านชีวประวัติของคนทำส่วนที่สัญญาด้วยเหรอแล้วพออ่านปุ๊บสนุกนะเพราะมันมีเรื่องที่เอามาเขียนในนิยายเหตุการณ์จริงทั้งนั้นเลยอย่างเช่นกัปตันจอห์นสันไปจับกุมแม่ค้าน้ำตาลมันก็เขียนไว้เราแล้วคิดเลยจากคนที่แบบดูละครอีพระเอกต้องเป็นตำรวจแล้วมาจับเราทำให้เราตกอับแล้วเราก็เกลียดกันอันนี้คือโรมิโอและจูเลียตมันต้องมาง่ายเลยคือปุ๊บมีสลั่งขนฝิ่นลงไปในเรือของกัปตันซุทเทอร์แลนด์อันนี้ก็เรื่องจริงมีการทิ้งคัมภีร์มีบ้านคริสเตียนเลี้ยงหมูส่งกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เอามาอยู่ในแทรกอยู่ในซีนที่สมควรแล้วก็สำคัญอะไรเงี้ยก็คือจากเลยนั้นเลยให้สนุกแล้วอะไรที่มันทำให้กลายมาเป็นเรื่องคุณพี่เจ้าขาได้ อะไรในเอกสารชุดนั้นของเฮนรี่เบอร์ดี้ที่แบบ โอ้ไอเนี่ยแหละ แล้วฉันก็ได้มาละว่าฉันจะทำเรื่องนี้น้ำตาลกับถูกจับกุมแล้วก็คิดแค่นั้นเลยโรมิโอแอนด์จูเลียตชาวประวัติศาสตร์มันสำคัญมากนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะมันไม่ได้สำคัญในนิยายรักเลยโนมันไม่ได้ทำให้หนังสือของคุณขายดีเลยนะตาเอาไว้นะประวัติศาสตร์จะสำคัญมากตอนที่เป็นละครเพราะว่าคือสังเกตดูดีๆว่าทำพีเรียดก็ไม่ได้แปลว่าพีเรียดเล่นเรื่องนั้นจะประสบความสำเร็จคุณต้องทำให้มีอารมณ์ร่วมมีเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บอ๋อใช่เหรอเฮ้ยจริงหรือเปล่าเขาก็จะไปสืบค้นกันต่อใช่ไหมคะก็จะมีการแบบว่าเบอร์นี่มันเป็นแบบนี้นะมันมีการค้าการมีการผูกขาดนะอะไรเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่สำคัญในการขาย5 บรรทัดนั้นน่ะสำคัญมากเรื่องย่อคนที่จะพูดถึงนิยายเรื่องนี้เป็นผู้หญิงคนที่ทำให้มันเป็นกระแสไม่ใช่ผู้ชายเพราะฉะนั้นผู้หญิงชอบอะไรมันก็คือความแบบว่าความโรแมนติกบางอย่างที่สามารถแทรกเข้าไปได้โดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจก็เอาตรงนี้เลยพอเห็นปุ๊บก็คือทำได้เลยค่ะคุณชายเนี่ยพูดน้อยแต่พูดออกมาแต่ละอันนี้น่าเขินมากเราจำได้ตอนอ่านเราจำได้แล้วอันหนึ่งที่จำได้จริงๆซีนที่แบบอ่านเรื่องนี้ครั้งแรกแล้วแบบหัวเราะแบบขำก๊ากมากคือซีนร้านทำเล็บคือแบบแล้วหัวเราะก๊ากแบบใหญ่โตมากคือแบบอะไรอยู่ใส่อะไรลงมาในเรื่องเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกช็อตหนึ่งคือเขาเรียกอะไรจับคู่สีให้แมทช์กับตัวเองเพราะว่าบุญตาไม่อยากรับแขกฉันเป็นโสเภณีก็จริงแต่ฉันจะไม่รับแขกดังนั้นฉันต้องทำยังไงให้ฉันไม่ต้องรับแขกหนึ่งคือฉันต้องมีตังค์แล้วฉันจะหารายได้พิเศษจากไหนแล้วนางก็เลยหากิจการแปลกๆกิจกรรมแปลกๆมามากมายคุณวางคาแรคเตอร์นางเอกไว้ตอนแรกนั้นคิดยังไงว่าแบบนางเอกเขาคาแรคเตอร์แบบเนี้ยเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบประหลาดมากคือแบบเอาง่ายๆเลยนะไม่ต้องเก่งแต่อย่างที่พูดว่าถ้าเราคุยกันแล้วเราก็จะรู้ว่าพวกเราพอจะมีความสามารถส่วนหนึ่งแต่เหมือนกับว่าความสามารถของเราจริงๆหรอถ้าเราย้อนไปร.3เราจะรอดนักแปลเกาหลีตายแน่ๆเลยพูดเลยแบบฉันก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์จนเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคนไม่ได้อยากจะแบบเฮ้ยฉัน number 1สู้ฉันมีภารกิจฉันต้องทำให้สนธิสัญญาเบอร์นี่ไปที่ได้ไม่ใช่เราคือชาวบ้าน1ชาวบ้าน2อย่างเงี้ยแหละที่แบบนั่งคุยกันดูโหนกระแสอุ้ยตายแล้วอันนี้มีอะไรเนี่ยลำไยไหทองคำมีเราคือชาวบ้านเราคือชาวบ้านที่นั่งคุยกันเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้มากเลยเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นละครเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราคิดไว้มันเป็นค่ากลางไหมมันเป็นความรู้สึกของคนที่อยากดูละครแล้วเห็นแบบนี้หรือเปล่าว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วทำไมต้องไปสู้อะไรใหญ่โตขนาดนั้นแค่แบบมีชีวิตอยู่มันก็เหนื่อยแล้วนะในการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เพราะว่าปกติที่เห็นละครหรือว่าภาพยนตร์ที่เป็นแนวประวัติศาสตร์มันจะมาพร้อมฉากสงครามแล้วก็จะมาแบบกู้ชาติทั้งนั้นเลยจริงๆเราก็เป็นไพร่คนหนึ่งนะคือเราไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลนายอย่างนี้ฉันก็เรียกว่าเป็นไพร่หัวเมืองด้วยซ้ำไม่ได้อยู่ในพระนครไพร่หัวเมืองเหมือนกันเลยอยู่หัวเมืองเท่านั้นเป็นไพร่หัวเมืองก็เลยแบบบางทีเวลาดูอะไรที่แบบยิ่งใหญ่กู้ชาติมากๆแบบนั้นนะเราก็อาจจะไม่เก็ตแต่ว่าพออ่านคุณพี่เจ้าขาหรือว่าผลงานเรื่องอื่นๆของคุณก็จะแบบก็เป็นชาวบ้านร้านตลาดคุณจ๋าเขียนมาหลายเล่มคือคนอาจจะพูดได้นะถ้าเขียนได้เรื่องเดียวก็อาจจะหาว่าฟลุกก็ได้ว่าแบบก็คงเขียนได้เรื่องเดียวแหละมันก็คงคิดได้แค่นี้แต่คุณก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแบบไม่จ๋าฉันเขียนได้หลายเรื่องเพราะว่าทุกเรื่องแทบทั้งหมดของฉันเป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ก็มีคนถามว่าอ่านทุกเรื่องแล้วก็จะงงว่าทำไมถึงอยู่แต่เฉพาะช่วงรัชกาลที่3 ถึง 5แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะเขียนยุคแบบอยุธยาสุโขทัยยุครัชกาลที่3 ถึง 5เนี่ยมันน่าสนใจยังไงคุณจ๋าถึงเขียนแต่นิยายยุคนี้ไม่ใช่ว่าน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจยังไงแต่อย่างที่บอกอันเนี้ยเราไปด้วยคอนเทนต์ใช่ไหมคะของสนธิสัญญาเบอร์นี่ยังไม่มีใครเขียนแล้วก็เขียนขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็คือลำดับการอ่านก็คือเขียนเรื่องคุณพี่เจ้าขาก่อนเล่ม 1แล้วก็มาเกิดเป็นนางร้ายอยู่ให้สามีอยากหย่าเล่ม 2แล้วก็เรื่องนาคาเล่ม 3แล้วก็แซงว่าเป็นน้องรักเล่ม 4เรื่องน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยเล่ม 5แล้วก็ตอนนี้เล่มล่าสุดที่ตีพิมพ์เล่มก็คือสาวเอ๋ยจงอยู่จนกว่าศัตรูจะตายเรียบเป็นรัชกาลที่3 ถึง 5ทั้งหมดใช่3 ถึง 5ทั้งหมดคือบางครั้งไปอ่านเล่มนี้มาแล้วอันเนี้ยคอนเทนต์น่าสนใจยังอยู่4มันหมายถึงว่ายังอยู่รัชกาลที่4ก็เลยทำเรื่องนั้นต่อถ้าพอไปรัชกาลที่5มีเรื่องนี้น่าสนใจแต่เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่มันก็อยู่ในร.5เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่รัชกาลแต่สิ่งสำคัญคือคอนเทนต์คือถ้าเกิดคุณอ่านนิยายของนักเขียนท่านอื่นใช่มันคือร.3 ถึงร.5นะแต่ของเรามันดันเป็นโดยไปใช้แบบว่าประเด็นเนี้ยน่าสนใจเราก็เลยเหมือนกับค่อยๆเจาะลงไปเราสนใจเรื่องประวัติศาสตร์กับสงครามปัญหาใหญ่แต่ตัวละครไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกู้ชาติหรือไปแบบประกอบภารกิจอะไรที่มันยิ่งใหญ่โตแต่เราอยู่ในจุดนั้นแหละเราอยู่ในระหว่างที่ว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เราก็คือชาวบ้านคนหนึ่งทุกเรื่องที่คุณเขียนดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามทั้งหมดเลยจริงๆมองดูปุ๊บติงต้องเลยพอบอกว่าเรื่องไหนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรปุ๊บเนี่ยอะไรสงครามอังกฤษพม่าสงครามเชียงตุงสงครามฝิ่นอะไรไหนคุณช่วยอธิบายชาร์ตนี้ให้คนไม่เก่งประวัติศาสตร์ฟังหน่อยดิอันแรกเลยเรารู้อยู่ละคุณพี่เจ้าขาถ้าเกิดคนที่ดูจริงๆพระเอกจะพูดขึ้นมาก่อนเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือมีพม่ากับอังกฤษเราเห็นไอ้พม่านะเว้ยอังวะนะเว้ยที่มาตีเรา2 รอบแล้วเราแพ้ไม่ได้ละผิดเว้ยถ้าเราต่อสู้กับอังกฤษไม่ได้เลยเราหมอบเลยเรายอมเลยทำสนธิสัญญาเบอร์นี่อันนี้ไป1 กลุ่มนะแล้วพอเป็นร.3ช่วงปลายค่ะช่วงปลายเนี่ยร.3ไม่เอาฝรั่งเลยคือมีเหตุการณ์ที่บุพเพสันนิวาส2อันนั้นเป็นภาพยนตร์ก็จะแต่เขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแต่รายละเอียดของมันก็คืออย่างนั้นเลยคือมีความไม่ลงรอยกันพอข้ามมาเป็นร.4เห็นแล้วว่ามันมีสงครามฝิ่นที่จีนกับอังกฤษไอ้นี่จีนแพ้จีนนะเว้ยที่เราส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองไปให้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองไม่ว่าจะยังไงเราแพ้เราไม่ต้องทำสงครามเราแพ้อยู่แล้วส่วนที่สัญญาเบอร์นี่จึงต้องทำและเสียเปรียบเยอะมากแต่ต้องทำส่วนที่สัญญาเบอร์นี่ส่งผลให้คุณร.3ไม่ต้องการให้ขายฝิ่นแต่พอร.4ต้องขายไม่ได้อยากขายแต่อังกฤษเอาฝิ่นมาขายให้เราเหมือนที่ไปขายให้จีนอันนี้ก็คือความคาบเกี่ยวที่ว่าสงครามก่อให้เกิดสงครามหรือถ้าคุณไม่ต้องการก่อสงครามคุณต้องลงนามในสนธิสัญญาบางอย่าง
แล้วทำให้เราเสียเปรียบเยอะๆแล้วมันจะกลายเป็นว่าไอ้การเสียเปรียบนั้นน่ะส่งผลต่อชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ละมันก็จะเป็นเห็นไหมคะ2แล้วไปเป็น3คือนางเอกมาที่สา มาจากเหนือคือเกิดสงครามเชียงตุงขึ้นย้ายลงมาพระเอกก็เป็นล้านนาเหมือนกันก็คือลงมาเหมือนกันมีการแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยแล้วในเรื่องนี้มีญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นไม่มีเลยเพราะว่ามันมีการปิดประเทศจนกระทั่งสหรัฐไปบีบก็เลยต้องเปิดประเทศอ่ะก็คือเหตุการณ์มันรันทำให้เห็นว่าเหตุการณ์หนึ่งอ่ะส่งผลต่อเรื่องนี้นะแต่มันไม่ได้ส่งผลเยอะใช่แล้วพอเรื่อง4แซงว่าเนี่ยติงตองตลกมากแต่ในเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณอ่านดีๆมันจะเป็นเรื่องของเอามาจากหนังสือพิมพ์บางกอกเล็กรีคอร์เดอร์นั่นไม่ได้อาจารย์ดีเห็นหนังสือจดหมายเหตุด้วยหนังสือจดหมายเหตุอย่างนั้นเหตุการณ์อ่ะมันคือเราเสียสภาพสิทธิ์ทางการศาลพวกคนจีนก็ไม่กลัวกฎหมายเพราะฉะนั้นก่อเหตุทุกวันน่ะคือมีการฆาตกรรมมีตีหัวตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือเหตุการณ์ที่ทำให้เอามารันในเรื่องคุณอ่านเฉยๆก็จะไม่ค่อยรู้หรอกแต่พอเหมือนกับถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์มันก็จะแบบมันตีกันอีกแล้วตีกันเพราะอะไรเพราะว่าเราเสียสภาพสิทธิ์ตรงนั้นเลยตรงเรื่องแซงว่าก็จะมีว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเมืองไทยนะเมืองไทยไม่รู้เรื่องนี้เลยนะแต่ว่าเกิดสงครามกลางเมืองที่อเมริกาทำให้แบบว่าอเมริกาเหนือกับใต้ใช่ไหมที่ตีกันแล้วทำให้มีการยกเลิกระบบทาสเอาไว้นะว่าเฮ้ยเหมือนก็ไม่เกี่ยวกับไทยนะเลิกทาสจริงๆแล้วมันยังรันมาถึงร.5พอเป็นเล่มร.5ของ5กับ6น้องเอ๋ยใช่ไหมคะสงครามฝิ่นก็กลับมามีผลเพราะว่าราชวงศ์มีปัญหาละของจีนคือคนตอนนั้นเนี่ยคนติดฝิ่นกันทั่วประเทศละติดฝิ่นเยอะมากเสร็จปุ๊บมันเกิดภาวะยากจนยากจนก็มีการอพยพมาแล้วไอ้2ก็สำคัญอีกเพราะมันเกิดการค้าขายเสรีก็คือค้าขายข้าวในเรื่อง2อ่ะเป็นสุราแต่พอมาเป็นเรื่อง5มันยังทำได้อ่ะมันก็เป็นเรื่องข้าวพอข้าวอ่ะมันเป็นเสรีปุ๊บระบบของประเทศไทยมันเป็นทาสมันทำไม่ได้แรงงานมันไม่ได้ก็เลยต้องไปจ้างแรงงานอพยพมาจากจีนมันก็จะเป็นประเด็นของมันพอมาเล่ม6วิกฤตการรศ112ก็เหมือนกันคือระบบกฎหมายเราล้าหลังคนเขาก็ไม่ขึ้นศาลไทยแล้วมันก็ถูกใช้เป็นเหตุผลที่จะทำให้เขามาเป็นล่าอาณานิคมเพราะว่าเมืองคุณมันแบบมันอ่อนด้อยไงเราไม่เชื่อคุณเราจะต้องมาปกครองคุณเพื่อที่จะเอาความศิวิไลซ์ของเรามามอบให้คุณนะอันนี้คือเรื่องในอันนั้นใช่ไหมคะมันก็เลยเอาเสียสิทธิ์จาก2แล้วก็4เหมือนเดิมก็คือสงครามกลางเมืองของอเมริกาที่ยกเลิกทาสแล้วก็จะมีการผลักดันให้ต้องยกเลิกทาสไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่การจะยกเลิกทาสมันยกไม่ได้เพราะร.5ก็บอกเลยว่าเราต้องเตรียมความพร้อมประเทศของเราไม่มีกฎหมายก็เลยมันเลยสำคัญนะสิ่งที่ร.5พูดเลยคือประเทศไทยมันไม่มีคนรู้กฎหมายเลยมันไม่สามารถทำได้แล้วถ้าจะรู้กฎหมายต้องทำยังไงก็ต้องวางแผนเรื่องการศึกษาอีกคือประเด็นมันลึกมากแล้วมันก็ตึงเครียดมากแค่เขียนออกมาตลกเฉยๆมีน้องที่เป็นนักกฎหมายฝากมาบอกว่าถ้าตอนเรียนประวัติศาสตร์กฎหมายมีคนสอนสนุกแบบนี้ตอนนั้นได้ A ไปตั้งนานแล้วนะคะก็เขียนได้เท่านี้เลยค่ะลืมด้วยเขียนเสร็จก็ลืมเขียนเรื่องกฎหมายให้ขับได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะคุณมีแฟนคลับอีกคนนึงบอกว่าคุณจะเขียนไปถึงรัชกาลที่6ที่7ด้วยเลยไหมเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็อยากอ่านนะคือตอนแรกพูดตรงเลยนะคะว่าก่อนที่ละครจะออนเรื่องสาวออกตอนประมาณปลายปีก่อนมองดูจากภาพรวมเราต้องมองเราต้องพูดความจริงกับตัวเองว่าเหมือนจะไปต่อไม่ได้เลยเพราะว่าออกมาแล้วมันไม่คุ้มคือมันใช้พลังเยอะมากการเขียนพีเรียดที่ตรงกับประวัติศาสตร์แล้วก็ใส่มุกตลกแทรกเข้าไปให้มันแบบดี
คือมันอาจจะไม่ใช่งานรางวัลหรอกแต่มันมีความที่เรารู้ว่าเฮ้ยคนบางคนที่เขาทำงานประกวดแล้วเขาขายไม่ได้เลยอ่ะ มึงสู้มากจริงๆสู้กว่าเราเยอะคือเรางานเรายังขายได้แต่เมื่อเทียบกับความคิดแล้วอะไม่ทำต่อดีกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำต่อไม่ได้มันทำได้อยู่แล้วรอ6กับรอ7ที่ทุกคนพูดว่าเนี่ย1 ใน 100อะดูสวยงามมากเลยแต่งตัวสวยอ่ะเป็นละครต้องดี ไม่ใช่จ้ะยุคนั้นเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่1จ้าเศรษฐกิจตกต่ำจ้ารอ7คือ2475มีการรัฐประหารใช่ไหมคะมีการปฏิวัติมีอะไรก็ตามแล้วพอถัดจากนั้นไป10 ปี2485ระเบิดลงจ้าคือเคยคิดไหมว่าแบบเคยคิดนะตอนที่มันมีโควิดแล้วทุกคนต้องกักตัวแต่เราอะเหมือนจะเข้าใจประวัติศาสตร์ก็บอกเพื่อนเลยว่าฉันขอบคุณชีวิตที่มันก็แค่กักตัวแต่ถ้าตอนนี้อยู่ในพระนครบางกอกน้อยแล้วระเบิดลงแล้วเราต้องวิ่งไปอะหลบหลุมกับสวัสดีค่ะคุณพี่อมรชั้น8ขอหลบอยู่ในหลุมนี้ได้คนนะคะพอเทียบแล้วอะอยู่บ้านก็ได้วะอยู่บ้านก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะมันคือทำให้เห็นว่า6 ถึง 7ที่ทุกคนว่ากำลังศิวิไลก็ได้แต่คิดว่าทุกคนอ่ะจะไป2500มากกว่าที่จะเป็นเหมือนกับว่ากระโปรงสุ่มแต่กระโปรงสุ่มอ่ะจอมพลสฤษดิ์หรือเปล่าเธอคือถ้าเกิดมองในมุมของฝันระเหยอ่ะมันคือไม่ใช่ละแม่งเป็นนักรบแล้วหรืออย่างง่ายๆนะคะเคยอ่านของจอมพลป.พิบูลน่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการปราบปรามโสเภณีเพราะเผอิญเราทำเรื่องเกี่ยวกับในซ่องมันมีอยู่ปีนึงจ้าอันนี้คือเขาปราบปรามไม่ให้มีโสเภณีแล้วให้เอาโสเภณีอ่ะมาฝึกงานทำอะไรให้ฝึกงานให้ออกมาฝึกงานอย่างเช่นอันนี้มันเป็นหนังได้เลยนะเหมือนว่าฉันเป็นโสเภณีอยู่แบบเฮ้ยกฎหมายอ่ะระบุมาว่าพวกเราต้องยุบซ่องแล้วทำอะไรดีพวกเราจะต้องเป็นสาวโรงงานเย็บผ้าฝึกวิชาชีพใช่ไหมฝึกวิชาชีพแล้วมันถึงมีศูนย์ไออาชีพทั่วประเทศอ่ะมันมาจากตรงนี้นะเหมือนกับว่าแล้วเราจะทำอะไรเราขายตัวมาตลอดเธอช่วงเวลาสั้นๆค่ะ6 เดือนถึง6 ปีถึงครึ่งปีแล้วถ้าเห็นว่าใครมาขายตัวอีกมึงถูกจับขังคุกอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่จะไม่ให้มีซ่องเดี๋ยวนะศูนย์พัฒนาอาชีพของประเทศไทยนี่มันเกิดขึ้นเพราะแบบนี้หรอมันมาจากตรงนี้แหละว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรดีมันอันนี้แค่เนี้ยแค่เห็นแค่ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องเครียดแต่ถ้าพูดว่าเอามาทำให้ตลกก็ได้แล้วเอามาทำเป็นหนังหรือเป็นละครไม่น่าจะได้เพราะมันยาวเห็นไหมเราจะเห็นว่าแก๊ปมันแค่6 เดือนถึงเนี่ยแล้วมันคือการพัฒนาฉันขายตัวเว้ยฉันจะต้องมาทำอะไรอย่างอื่นให้ได้เนี่ยก็คือใส่ situation เข้าไปนะคะนี่คือประวัติศาสตร์อะคือมองในมุมของเราอะเราไม่ได้เขาไม่ได้แปลกใจว่าไม่คืออย่างคือคุณเป็นสายวิชาการไงประวัติศาสตร์อะแต่คือในฐานะคนดูละครก็คงจะเห็นว่าโอ้ยุควนิดาสวยมากอะไรเงี้ยแบบเต้นรำคาริฮาดชันเดเลียกระโปรงไปเป็นนักเรียนนอกเดินทางกลับมาอะไรเงี้ยคือเขาคงไม่ได้คิดไปว่านั่นสงครามโลกครั้งที่1จ้ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองถึงพูดว่าเราไม่ใช่นักเขียนนิยายรักแบบ 100% อ่ะอันนี้ก็ต้องปรับนะถ้าจะยังอยู่ในเวที่ขายได้ถ้าอยู่ในวงการคุณก็ต้องแบบแล้วจะโดนบ่อยมากคือไม่ชอบเขียน NC 18 บวกมันฝืนใจอ่ะมันเหมือนว่าเรื่องมันมาตลกแบบนี้มันเป็นประวัติศาสตร์แบบนี้แล้วพอมาแทรก NC ปุ๊บมันไม่ค่อยแมทพอตอนหลังเราไม่เขียนดีไหมก็จะมีคนถามก่อนเลยว่าเล่มนี้มี NC ไหมคะไม่มีถามจริงๆถามจริงๆอย่างเรื่องนาคามีพิษเพียงสุริโยอ่ะเล่มที่3อ่ะถ้าเกิดดูจากในกราฟอ่ะมันเป็น NC 18 บวกเลยตอนหลังงานเราขายได้แล้วอ่ะสำนักพิมพ์บอกว่าจะขอตีพิมพ์เล่มนี้เราไม่ให้ตีพิมพ์เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน18 บวกแหละแต่ว่าอย่างที่พูดนะว่ามันไม่ได้มีไม่ใช่ไม่มีสาระแล้วก็ไม่ตลกด้วยแล้วพอเราได้ทำงานหลายๆแบบเราก็จะรู้ว่าเล่ม3อ่ะไม่ตลกแต่เขียนง่ายที่สุดการเขียนดราม่าง่ายกว่าตลก
แต่ไม่ชอบ แบบหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ชอบทำได้ แต่เหมือนอย่างที่พูดว่าถ้ามีโอกาสอะทุกครั้งจะชอบเขียนตลกแทรกเข้าไป แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ วันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้หลายอย่างจากคุณจ๋าเนี่ยอันหนึ่งที่เราประทับใจตั้งแต่ต้นเลยก็คือการทำให้เกิดอารมณ์ร่วมแล้วคนจะอยากเรียนรู้หรือทำความเข้าใจมันต่อก็คือหลายๆครั้งเราเวลาอ่านนิยายหรือดูละครก็เถอะแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบสอนกันตรงๆอ่ะเราจะไม่ชอบคือไม่มีใครชอบถูกสอนหรอกมันเหมือนเป็นคนที่แบบเหนือกว่าแล้วฉันมาสอนเธออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ถ้าใครได้อ่านนิยายก็จะรู้หรือว่าถ้าใครได้ดูละครของจ๋าก็จะรู้ว่าบุญจีนไม่เคยสอนอะไรเลยบุญจีนทำให้ดูว่าจะผ่านแต่ละด่านที่นางใส่มาได้ไงโหดจริงๆแบบโอ้ทำไมเธอใจร้ายขนาดนี้นะคือส่วนเรื่องประวัติศาสตร์อ่ะมันทำให้คนอยากรู้มากกว่าเดิมเพราะว่าไม่ได้สอนตรงๆการใส่มาเป็นรายละเอียดแบบนี้มันทำให้กลายเป็นเสน่ห์แล้วคนที่รู้สึกว่าอุ๊ยสิ่งนี้น่าสนใจเดี๋ยวเขาไปตามต่อเองแล้วพอคนเกิดความสนใจแล้วมันก็จะตามถึงไหนถึงกันก็วันนี้ขอบคุณคุณจ๋ามากๆที่สละเวลามาอยู่กับเราแล้วก็แบบให้สัมภาษณ์แบบเจาะลึกอ่ะให้คุณจ๋าฝากผลงานค่ะสามารถติดตามได้ที่เพจฝันระเหยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีงานใหม่ที่จะลงก็น่าจะลงที่ Read Alike ค่ะ และนั่นคือสิ่งที่นัดได้เรียนรู้จากการพูดคุยกับคุณจ๋าในวันนี้นะคะแล้วคุณล่ะคะหนึ่งอย่างที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนาของเราในวันนี้มีอะไรบ้างพิมพ์ลงมาตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนัดจะรออ่านอยู่คิดว่าคุณจ๋าก็คงจะมาแอบอ่านดูด้วยเช่นกันค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณจ๋าด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ